สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำขนมให้น้องแมวกันค่ะนั่นก็คือแพนเค้กแอปเปิลเราใช้ส่วนผสมตามนี้หรือจะไปดูที่รายละเอียดด้านล่างคลิปก็ได้ค่ะเรามาเริ่มจากการปอกแอปเปิลกันก่อนแล้วก็เอามาสับให้ละเอียดจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อแผ่นค่ะผสมไข่กับนมแพะตีให้เข้ากันแล้วใส่แอปเปิลตามลงไปจากนั้นใส่แป้งเค้กแล้วคนให้เข้ากันตั้งกระทะไฟอ่อนใส่น้ำมันมะกอกแล้วตักแป้งที่เราผสมไว้ลงในกระทะค่ะทิ้งไว้สักพักพอเริ่มเห็นฟองก็พลิกด้านได้เลยค่ะทอดต่ออีกสักพักจนสุกทั่วทั้งแผ่นก็ตักใส่จานได้เลยค่ะพักไว้รอเย็นแล้วเอาไปให้น้องแมวทานกันเลยค่ะขอบคุณที่รับชมแพนเค้กแอปเปิลสำหรับน้องแมวที่น้องๆต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าขอบคุณค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย